มคะวันนี้อิงกับพี่บอยยังคงอยู่ในอบต.อ่าวน้อยนะคะซึ่งวันนี้เราสองคนจะพามาดูในเรื่องของสวัสดิการการรักษาพยาบาลของข้าราชการท้องถิ่นเห็นว่าเขามีออกระบบใหม่ขึ้นมาเพื่อเป็นการเอื้ออำนวยให้กับข้าราชการท้องถิ่นมากขึ้นพี่บอยต้องย้อนกลับไปแต่ก่อนเนี่ยนะฮะในเรื่องของระบบสวัสดิการเนี่ยค่อนข้างจะมีข้อจำกัดมากทีเดียวนะครับแต่ระบบใหม่นี้เนี่ยเขาบอกว่าสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเดี๋ยววันนี้จะไปดูวิธีการใช้บริการกันหน่อยว่ามีความสะดวกสบายขนาดไหนนี่ฮะสวัสดีครับพี่ประเสริฐครับพี่ประเสริฐตอนนี้ทำงานอยู่ตำแหน่งที่ไหนยังไงบ้างครับพี่เป็นเจ้าหน้าที่อบต.อ่าวน้อยครับตำแหน่งผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมครับครับปวดท้องครับโอ้โหเหรอทานเยอะไปหน่อยสิท่าเดี๋ยวถามหน่อยฮะเมื่อก่อนเจ็บไข้ได้ป่วยแบบเนี้ยเราไปรักษาที่โรงพยาบาลหรือว่ารพสต.ยังไงบ้างครับก็ต้องไปสแกนลายนิ้วมือก่อนเพื่อไปเข้าระบบเช็คสิทธิ์นะครับอาจจะมีขั้นตอนที่ยุ่งยากขึ้นถามหน่อยพี่ระบบแบบเก่ากับระบบแบบใหม่เนี่ยมันมีข้อแตกต่างอะไรยังไงบ้างมันจะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆข้าราชการท้องถิ่นยังไงชัดเจนเลยครับ1ไม่ต้องสำรองจ่ายนะครับข้อที่2คือรวดเร็วขึ้นนะครับเพราะว่าเรายื่นบัตรประชาชนเนี่ยเลข13หลักของเราจะปรากฏสิทธิ์นะครับแล้วก็โรงพยาบาลเนี่ยจะเบิกจากต้นสังกัดและได้เลยนะครับไม่ต้องสำรองจ่ายถือว่าสะดวกสบายแก่ข้าราชการท้องถิ่นอย่างมากเลยล่ะค่ะเพราะในการเข้ารักษาพยาบาลแต่ละครั้งใช้บัตรประชาชนเพียงใบเดียวเท่านั้นเองแต่ระบบสวัสดิการข้าราชการท้องถิ่นของสปสช.ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเพราะว่ายังครอบคลุมไปถึงเรื่องของการเยียวยาในกรณีได้รับผลกระทบจากการรักษาอีกด้วยอย่างเช่นพี่พัชรดนัยผู้อำนวยการกองช่างอบต.ทองมงคลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่เคยเข้ารับการรักษาผ่าตัดนิ้วในถุงน้ำดีแต่เกิดการผิดพลาดทำให้เกิดผลข้างเคียงจนต้องถูกส่งตัวมารักษาต่อที่โรงพยาบาลศิริราชโดยด่วนค่ะมีเพื่อนแนะนำว่าทางสปสช.เนี่ยมีเงินเยียวยาหรือมีเงินชดเชยในกรณีที่ทางการเกิดการผิดพลาดทางการรักษาก็เลยทำหนังสือไปที่สปสช.นะครับเพื่อขอรับค่าชดเชยตามมาตรา 41 41 นะครับถึงจะไม่มากนักแต่ก็รู้สึกว่าก็ยังดีที่ยังมีกองทุนที่ได้ดูแลพวกเราข้าราชการท้องถิ่นอีกทีหนึ่งนะครับคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเห็นว่าเพื่อให้เกิดความเท่าเทียมและเป็นไปในแนวทางเดียวกันนะครับก็เลยปรับให้ทางสวัสดิการของพนักงานองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเป็นเช่นเดียวกับสิทธิข้าราชการคือใช้บัตรประชาชนใบเดียวไปไหนก็ได้